สิไม่ยังคือได้ดีดอกไม่รู้จะลองปรุงตอนนี้บ้านน้อยพัดเลาะเดี๋ยวส้มเบิ่งอาหารเนาะสำหรับโซนอาหารการกินอยู่ที่แคมป์คลองเนาะก็มีหลากหลายอบหอยต้มหอยเนาะเพื่อนว่าอยู่นี่มีหมึกสดเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งหมึกสดหมึกโตเป็นขนมก็เป็นตะกินหลายตอนนี้ก็ยังแดดอยู่เนาะเพิ่นหาบอนห่มนั่งแต่ว่าช่วงแรงๆจะห่มเย็นลมพัดมาจากเบื้องเข้มของอาหารทะเลกุ้งปูมีปลาหมึกเยอะๆคนกำลังหิวข้าวเนาะเพลงสไลเดอร์กำลังมันเลยอย่างมีละนี่ก็เป็นหมึกสด เดี๋ยวถามราคาไปเนาะเพราะว่าค่อนข้างสูงอยู่เพราะตัวหมึกเป็นเนาะเราบอจะโตราคาเท่าไหร่เนี่ยโตเป็นๆนี่มึงช็อตตัว1 300เนาะแต่ว่าตัวที่มันนอกเลยแมนตัวใหญ่เนี่ย200ตัวน้อยเนี่ย100รุ่นไฟไห่เลยดิตัวที่ว่ามันนอกนี่มันบริตายโดนป่ะบ่แต่ไปเรื่อยๆสดๆตายกันไปเรื่อยๆเลยแต่ว่าเนื้อมันจะหวานเอามากินตัวนี้ผมมีสารเคมีผมมีผักมงผมยังวัดแล้วก็มาตัวที่บริผ่านการเสมาเนาะอ๋อนี่เอาแบบสดๆแบบตายมากกับมาแสบไปเลยบางคนเขาก็มากินแบบมืดไฟนี่มึกสดเนาะต้องไปเป็นเนาะก็บอกเคยกินจากเถื่อเคยกินแต่กุ้งดิบกุ้งดิบเข้าไปเนื้อมันหวานเหนียวดึบได้อัตรสได้สดน้ำแจ่วแต่แล้วต้องลองนะครั้งหนึ่งอยู่ในนี่ป่ะมึงแม่นี่อยู่ในเบิ้งหมอกเบิ้งหมอกเห็นตัวนี้ก็พอแล้วเนี่ยลองหมอกยังไรยังประมาณ30 โลเอามาจากทางบุบอ่ะเบิ่งน้ำแจ่วเบิ่งทำไงเนี่ยยูทูบเบอร์เอาลง YouTube อยู่ช่องไหนช่องน้อยบิดตอนเขาแต่งเอาค้างลูกนิด